วัสดีครับชาวโซเชียลแคมผ่านรอบที่3แล้วเพราะเราเปลี่ยนร้านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมาอยู่ที่ร้านกิมจูนะครับผมพาแม่มากินกิมจูนะครับที่สาขาอัลเวนิวซิตี้นะครับผมหน้าหมู่บ้านเราเองนะครับนี่แม่คีบว่าไงคีบใหญ่เลยเป็นยังไงบ้างแล้วมันกินไม่ได้นะอร่อยค่ะอร่อยแซ่บดีกินไหมอร่อยบอกแล้วอย่าให้ได้พูดนะนอนเป็นไงบ้างอะไรอ่ะตัวใหญ่นะมีกุ้งแล้วมีหัวกุ้งด้วยอร่อยดีก็เดี๋ยวจะได้กินแล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูบนแล้วก็นี่ยังเหลือเยอะเลยนะครับแล้วก็เล่นผมมันเป็นชุดบุฟเฟ่นะครับ388นะครับ388 บาทแต่ไม่บวกแบบ 10% นะครับก็ให้มากินน้ำจิ้มอร่อยดีนะครับเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่ทันแม่ ดูแม่เห็นยังนี่ตัดใส่กรอกตัดกุ้งตัดมึกมันตัดไม่เข้านะครับกรรไกรไม่ค่อยดีต้องไปถามพี่เจมโอเคเราไปก่อนแล้วกันนะครับเราจะได้กินข้าวแล้วนะไปแล้วบ๊ายบายดูนอนได้ไหมหน่อยบ๊ายบายไปเด้อ